touch me from the sky. I know you want to go up high. ยิ่งมองขึ้นไปยิ่งคิดถึงเธอไม่คลาย Goodbye รู้สึกเสียใจกับสับสนนะมันปนๆกันไปครับเอาความรู้สึกมาลงที่ดนตรีครับเวลาเศร้าหรืออะไรก็เล่นดนตรีมันช่วยเยียวยาได้อยู่กับดนตรีแทบทุกวันครับก็คือชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับวันไหนที่มีฟิลก็จะเอามาแต่งย่านนี้ครับว่าเป็นย่านสีเทาครับง่ายมากที่แบบหลงทางผิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับที่สนิทกันมากครับไปไหนก็ไปด้วยกันนะถือว่าเป็นเพื่อนซีเลยครับแต่เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นเขาแล้วครับผมก็ไม่รู้เป็นมาไงก็โดนจับเข้าคุกไปแล้วผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยมึงไม่ได้ทำงานเนี่ยแล้วมึงอยากเป็นอะไรเนี่ยมันก็บอกไม่รู้ว่ามันอยากเป็นอะไรพอมันไม่มีความฝันมันไม่มีความมุ่งมั่นมันก็จะไปหาสิ่งที่ไม่ดีครับสิ่งที่มันคิดว่ามันทำแล้วมันดีอะไรเงี้ยหัวผมคิดไว้อย่างเดียวเลยครับว่าผมเลือกที่จะอยู่ไม่ได้ครับแต่ผมเลือกที่จะเป็นได้ครับแม่ผมก็ทำงานทุกวันครับทำเช้าทำค่ำอะไรอะไรเงี้ยก็รู้ว่าแม่เหนื่อยก็คืออยากหาเงินให้แม่ได้สบายให้ทุกคนในครอบครัวอยู่สบายอะไรเงี้ยพยายามทำทุกวันทำมันทุกวันครับถึงแม้มันจะดังไม่ดังคนจะฟังไม่ฟังก็ต้องทำครับมันจะยากแค่ไหนก็ต้องทำมันก็เหมือนการเดินทางครับระหว่างการเดินทางอาจจะมีอุปสรรคอะไรบ้างเราก็ต้องไปให้ถึงที่ทำให้แม่มีแรงมีกำลังใจสู้ก็ลูก3คนเนี่ยแม่ดีใจนะเขาจริงจังกับดนตรีอ่ะดีกว่าเขาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นภูมิใจเขาตรงนี้แหละจะใช้ดนตรีนี่แหละสร้างครอบครัวให้ดีขึ้น